เข้ามาก่อนที่จะมีการถ่ายทำรายการดูให้รู้นะครับผมกับอาจารย์อำนาจก็ได้ไปลงพื้นที่ที่ชิซูโอกะนะครับซึ่งมีหลายๆที่ที่เราไปเลยครับไปดูกันเลยครับว่าเราไปไหนมาบ้างวาซาบิซอฟต์ครีมเนี่ยวันนี้นะครับเราอยู่กับวัดภาษีพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมมาตามหาอาจารย์วัดภาษีนะครับในจังหวัดชิซูโอกะนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับอาจารย์กันเลยนะครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับดีครับผมสวัสดีครับจำกันได้ปะ อาจารย์ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับอาจารย์ตอนนี้ถ้าเรามองกำแพงปราสาทนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทซุมปุครับซุมปุก็คือเป็นปราสาทที่สร้างในสมัยเอโดะก็คือประมาณสมัยอยุธยาครับกรุงศรีอยุธยาตรงนี้อยู่พื้นที่กลางเมืองเก่านะครับเป็นย่านกลางเมืองเดิมของจังหวัดชิซูโอกะคือตัวจังหวัดชิซูโอกะนะครับตรงนี้จริงๆแล้วสมัยก่อนชื่อว่าซูรุกะไม่ได้ชื่อชิซูโอกะแต่ว่าชื่อเมืองซูรุกะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในกำแพงปราสาทนะเมืองซูรุกะนะครับศูนย์กลางเมืองก็คือปราสาทของโชกุนครับอันนี้ถ้าเรียกชื่อโชกุนโทกุกาวะเอีเอสึเนี่ยทุกคนจะรู้จักดีครับท่านปกครองอยู่ที่เมืองนี้มาก่อนครับแล้วก็สร้างปราสาทแห่งนี้เป็นปราสาทที่มีขนาดใหญ่มากนะใหญ่กว่าปราสาทเอโดะที่โตเกียวนะครับปราสาทเอโดะก็คือปราสาทที่เป็นที่ประทับของสมเด็จพระจักรพรรดิในทุกวันนี้นะครับแต่ว่าตัวปราสาทนั้นไม่มีแล้วเหลือแต่ฐานนะครับที่ปราสาทซุมปุก็เหมือนกันนะครับก็คือตัวปราสาทไม่มีละถล่มทลายหมดแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มีการขุดค้นทางโบราณคดีเราก็เห็นฐานปราสาทที่มีขนาดใหญ่ใหญ่กว่าที่โตเกียวนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในแล้วที่สำคัญจุดไฮไลท์ของข้างในก็คือว่าถ้าฟ้าเปิดนะวันนี้ฟ้าไม่เปิดนะครับถ้าฟ้าเปิดจะเห็นภูเขาไฟฟูจิเป็นฉากรับกับตัวปราสาทนะต้องจินตนาการตรงนี้เป็นประตูสู่ศาลเจ้าครับศาลเจ้าเซงเกงจินจะเซงเกงนี่คือเป็นย่านชุมชนการค้าเก่าแก่นะครับเป็นชุมชนสมัยก่อนเนี่ยในสมัยที่โทกุกาวะเอีเอสึสร้างผังเมืองเนี่ยชุมชนตรงนี้เป็นชุมชนย่านการค้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นชุมชนย่านการค้าอยู่แต่ว่าคือการค้าซบเซามากครับผมเพราะอะไรเดี๋ยวตามไปดูส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ขายก็จะเป็นคนแก่ๆนะครับเป็นย่านเมืองเก่าแต่มันตึกรามบ้านช่องมันไม่เก่าแล้วมันใหม่หมดแล้วครับทีนี้ที่พามาตรงนี้เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของยามาดะออกยามาดะนางามาสะหรือว่าออกยาเสนาพิมุขนะครับถ้าพูดว่าออกยาเสนาพิมุขเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเกิดเราย้อนไปสมัยอยุธยานะถ้าไปนึกถึงยุคประมาณสักครับผมเจ้าเนาะประมาณบุพเพสันนิวาสรุ่นออกยาเสนาพิมุขเนี่ยจะก่อนหน้าเจ้าครับเป็นตอนต้นเหรอครับอาจารย์ครับต้นออกยาเสนาพิมุขเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมแต่ว่าไอ้เจ้าบุพเพสันนิวาสเนี่ยจะอยู่ช่วงกลางแล้วแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็คือราวปี 2,200 นะครับแต่ยามาดะนางามาสะจะอยู่ประมาณราวๆก่อนหน้าปี 2,200 นิดหน่อยนะครับแล้วว่าจะไปดูว่าท่านมีความสำคัญยังไงถึงต้องมาที่ชิซูโอกะแล้วมีความสัมพันธ์ยังไงกับอยุธยาครับก็ตอนนี้ที่เดินตลาดนะครับอาจารย์ค่อนข้างซบเซามากครับจะผีจะหลอกอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหคือเห็นไหมว่ามันไม่มีคนมาเที่ยวจริงๆไม่ใช่แค่โควิดครับลำพังไม่มีโควิดก็ไม่มีคนมาเดินอยู่แล้วทั้งที่เขาทำแบบว่าทางเดินดีมากนะดูดิก็ทำโครงหลังคาทีนี้มันก็ไม่ใช่ที่เที่ยวสำคัญอะไรหรอกสำหรับคนทั่วไปแต่ว่าสำหรับคนไทยแล้วตรงนี้มันคล้ายๆว่ามันเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ของอยุธยาไหนอาจารย์ออกยาเรายังไม่ถึงเดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงเราก็จะเจอที่ดินที่เคยเป็นบ้านเกิดของท่านเลยของยามาดะเนี่ยแล้วลูกหลานท่านยังอยู่ไหมฮะลูกหลานท่านก็ไปต้นตระกูลยามาดะตายที่นครศรีธรรมราชครับเพราะว่าท่านเนี่ยไปเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็ไปเสียชีวิตที่นั่นนะครับครับตอนนี้เราอยู่ร้านที่มีประวัตินะครับเป็น100 ปีนะครับชื่อว่าคาวะเจียนนะครับครับอยู่ในตัวเมืองชิซูโอกะนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเมนูเด็ดกันนะครับเดี๋ยวไปถามอาจารย์หน้าดีกว่าเราต้องสั่งเมนูอะไรไปโอเคก็เดี๋ยวนี้หิวนะเดี๋ยวไปเล่าประวัติศาสตร์เดี๋ยวมาหาอะไรกินก่อนที่ย่านบ้านเกิดของยามาดะเนี่ยนะครับก็มีร้านอาหารขึ้นชื่ออยู่ร้านหนึ่งอันนี้ชื่อร้านคาวาจิยังครับก็เปิดดำเนินกิจการขายโซบะนะโซมิโซบะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของร้านเนี่ยมา
ร่วม100 ปีแล้วนะครับแล้วก็ยังขายอยู่นะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านนะครับ มีชั้น2ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินอาหารเซตฤดูร้อนนะครับตอนนี้เป็นปลายฤดูร้อน จะ ที่ โช กำลัง ว์เมนูอะไรกัน อันนี้เป็นเซตอาหารที่แสดงความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ก็คือใช้ชื่อเซตว่าโทกุกาวะอิเอยาสึนะครับเป็นโซบะฤดูร้อนแล้วก็มีข้าวหน้าปลาไหลนะครับซึ่งเป็นอาหารประจำฤดูร้อนนะครับ เดี๋ยวคอยชิมว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ1700年1716年、江戸時代から江戸時代から自称 คือร้านนี้เปิดตอนแรกบอกว่าเป็น100 ปีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มากกว่านั้น คือประมาณราวๆ300 ปีแล้วเพราะว่ามันสร้างมันเปิดมาแต่1716 ปี 1716 ก็เพราะร้านอาหารที่นี่เป็นเซตประวัติศาสตร์โซบะนะครับเลยใช้ชื่อว่าอันเนี้ยฮะเรียกว่าดันเดสกันเนี่ย 家康夏の陣ก็คือกองทัพฤดูร้อนของอิเอยาสึประมาณนี้เหมือนว่าเป็นชุดกองทัพทหารของอิเอยาสึในช่วงฤดูร้อนประมาณนะครับ 草があったんですよそうです夏の陣冬の陣っていうのがあって今度は11月から冬の陣が始まり11ます月は冬のセット冬のセットですねはい紹介できないでしょうかエビの天ぷら อันนี้เป็นเทมปุระโซบะเทมปุระ 海苔です โนรินะครับคือสาหร่าย メカブとうずらの卵です อ๋อเป็นไข่นกกระทานะครับเป็นไข่นกกระทาสด お丼がうなぎです อ๋อนี่เป็นข้าวหน้าปลาไหล นี่เป็นไฮไลท์นะครับ ชิโซโอกะเนี่ยเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องปลาไหลนะครับจะมีพายปลาไหลก็คือเป็นพายกรอบๆทำจากเนื้อปลาไหลนะครับ はいありがとうございます ありがとうございましたどうもありがとうございますก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอิตาดาคิมัสนะครับผม อิตาดาคิมัสไม่มีเวลาเยอะครับขอกินก่อน ไปนะเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปนะครับ เดี๋ยวจะไป ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ ครับผม เป็นไงบ้างครับอาจารย์ อร่อยครับ เส้นเหนียวนุ่มครับใช้ได้ปลาไหลขอโรยด้วยพริกป่นนิดหน่อย อยากลองไข่นกกระทามาก ไข่นกกระทาดิบนะแต่น่าจะโอเคอยู่ อันนี้ข้าวหน้าปลาไหลครับพอดีรสชาติแบบคนญี่ปุ่น แต่ว่าเราชอบเผ็ดๆนิดนึงก็เลยเอาโรยด้วยพริกป่นนะครับ โอ้โห ปลาไหลดีมากนะเนี่ย อร่อยมากสุดยอดมาที่นี่ต้องมากินให้ได้นะครับ รสชาติกำลังมันๆนะ อร่อยเข้มข้นหวาน มัน หวานมันครับอาจจะต้องตีให้มันแตก ๆ อันนี้มัน ไม่ได้กินทั้งลูกเลยนะ มันน่าจะไม่แน่ใจไม่ น่าจะดีถูกเลยนะ ตี เพราะว่ามันจะผสมกับไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะหนืดเหนียวๆครับ อันนี้เป็นวากาเมะครับสลายวากาเมะ แต่ถือว่ามันเป็นในนี่นะ ที่มันหนืดๆเนี่ยจริงๆต้องยกกินเปล่า เป็นสาหร่ายที่ยังไม่ผ่านกรรมวิธีตากแห้ง ก็คือมันจะเย็น มันให้ความรู้สึกว่าเรากินอาหารที่เย็นแล้วร่างกายมันก็จะ บาลานซ์นะ บาลานซ์กับฤดูร้อนพอดีครับ อ๋อ มันเสียมารยาทหน่อยนะกินไปคุยไป เพราะว่าจะรีบไป โอเคครับอาจารย์ ลืมไปจริงๆเราอาจจะต้องใส่วาซาบิลงไปได้ ลืมไปที่นี่นะของหวานนี่น่ากินนะเนี่ยเป็นวุ้นนะ ไม่รู้ว่ากินถูกหรือเปล่าไม่รู้อาจจะต้องใส่วาซาบิ อืม แล้วมีวาซาบิมา เอา ให้ มา ด้ว ตั ย ดกลิ่นน้อยตัวคาบูนะคาบูมันจะมีกลิ่นนิดนึง ไม่รู้กินถูกหรือกินผิด กลิ่นแบบเหม็นเขียวนิดนึงนะ กินก็ใส่เยอะแล้วจะขึ้นจมูกจริงวาซาบิไม่จำเป็นต้องกินกับปลาดิบนะกินอาหารอย่างอื่นเข้ากันมันก็เข้ากันครับ ตัดเลี่ยนได้ ใช่โอเคขอกินต่อฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเซอร์เวย์ในตัวเมืองชิซูโอกะของผมและก็อาจารย์อำนาจนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นอีกเมืองหนึงเลยนะครับ แม้กระทั่งเมนูของร้านที่มีอายุกว่า300 ปีก็ยังตั้งชื่อเมนูของร้านอาหารของตัวเองเป็นชื่อกองทัพที่ยกไปตีโอซาก้านะครับสุดยอดมาก นอกจากนี้นะครับก็ยังมี
การขุดค้นทางโบราณคดีอื่นๆอีกมากมายนะครับเพราะว่าเมืองนี้มีคนอยู่มาเป็นหลายพันปีแล้วนะครับก็คลิปนี้เราขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับในเมืองแต่ครั้งหน้าเรามีขึ้นเขาที่ไปถ่ายรายการกัน ก็เดี๋ยวไปตามดูกันต่อนะครับรอผมตัดเสร็จก่อนแล้วกันนะโอเคเจอกัน